รงมากคือตอนนี้หนูเซแล้วนะลูกพาแม่มากราบเรียนอย่างการมาขอสติปัญญาจากท่านเพราะว่าลูกอยู่ในอารมณ์แปรปรวน